กลุ่มทะลุพวกนี้นะครับได้มีการออกข่าวว่าจะอดข้าวอดอาหารประท้วงแต่บอกเลยว่าถ้าเขาไม่กินไม่ดื่มไม่ต้องไปให้มันปล่อยมันไปช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้เราจะได้ยินข่าวกันนะคะว่ากลุ่มแก๊งทะลุวังที่ถูกจับเข้าคุกมีการประท้วงด้วยการอดน้ำอดอาหารล่าสุดเลยค่ะผู้การแต้มออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะว่าถ้าหากท่านเป็นเจ้าหน้าที่จะจัดการยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้ไปติดตามกันค่ะรวม 22 วันแล้วที่บุ้งเนติพรหรือบุ้งทะลุวังอดน้ำอดอาหารประท้วงระหว่างถูกคุมขังในคดีมาตรา 112 กรณีทำโพลเรื่องขบวนเสด็จรวมทั้งคดีละเมิดอำนาจศาลและถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากบุ้งทราบว่ากรณีการยื่นประกันผู้ต้องขังการเมือง 14 รายช่วงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและศาลทยอยมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวเช่นเดิมบุ้งรู้สึกผิดหวังด้านผลข้างเคียงจากการประท้วงพบว่ามีอาการปัสสาวะไม่ออกนอนไม่หลับเลือดประจำเดือนตามรอบเดือนมีเพียงนิดเดียวเท่านั้นบุ้งให้ความเห็นเรื่องคดีเกี่ยวกับขบวนเสด็จของตะวันและแฟรงค์บุ้งบอกว่าให้ทำประชามติดูว่าคนคิดเห็นอย่างไรไม่ใช่จับคนไปขังส่วนอาการบุ้งบอกว่าหมอต้องการจะตรวจปัสสาวะแต่ปัสสาวะไม่ค่อยออกความดันต่ำออกซิเจนต่ำ 95 โดยรวมไม่มีไข้แต่ต้องใช้คูแพคน้ำแข็งประคบตัวตลอดร้อนข้างในตัวตลอดนอกจากนี้ยังหน้ามืดหูอื้อคอแห้งและคอหนืดรู้สึกอ่อนเพลียคุยกับทนายได้ไม่นานมากบุ้งก็ขอตัวกลับไปพักซึ่งการประท้วงของบุ้งเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและจะต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีกขณะที่ตะวันและแฟรงค์2 คนที่ป่วนขบวนเสด็จหลังถูกส่งตัวเข้าเรือนจำก็ประกาศจะอดน้ำอดอาหารเช่นเดียวกันโดย Facebook ของตะวันมีความเคลื่อนไหวออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าวันนี้ทนายความและเพื่อนเข้าเยี่ยมตะวันเรือนจำได้ส่งตัวตะวันมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วยืนยันไม่ประกันตัวอดน้ำอดอาหารและฝากบอกแฟรงค์ว่าให้อดทนขณะที่แฟรงค์ยืนยัน3 ข้อเรียกร้องอดน้ำอดอาหารไม่ประกันตัวไม่ต้องให้ใครมาเยี่ยมยกเว้นทนายไม่ต้องแจ้งญาติล่าสุดผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้โดยบอกว่าหลังได้ข่าวว่ากลุ่มทะลุวังทะลุลูกกรงหรือทะลุคุกอะไรต่างๆที่ผมไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มทะลุอะไรกลุ่มทะลุพวกนี้ได้มีการออกข่าวว่าจะอดข้าวอดอาหารประท้วงเรื่องความยุติธรรมหรือที่เรียกว่าอายุติธรรมผมอยากจะบอกว่าในกรณีที่เขาอดข้าวอดน้ำเรียกร้องความสนใจและจะเรียกร้องวิธีการใดๆก็แล้วแต่มีคนถามผมว่าถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่จะแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อวัน2 วันนี้เราได้ข่าวว่ากลุ่มทะลุวังกลุ่มทะลุลูกกรงหรือกลุ่มทะลุคุกอะไรต่างๆที่ผมไม่สามารถจะเรียกว่าเป็นกลุ่มทะลุอะไรก็แล้วกันกลุ่มทะลุพวกนี้นะครับได้มีการออกข่าวว่าจะอดข้าวอดอาหารประท้วงเรื่องความยุติธรรมหรือที่เรียกว่าอายุติธรรมทั้งนี้ผู้การแต้มยังบอกอีกว่าผมอยากจะบอกเลยว่าถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมเอาข้าวไปให้เขากินเขาไม่กินผมก็เอากลับเอาน้ำไปให้เขากินเขาไม่กินผมก็เอากลับเพราะว่าเราไม่สามารถจะแหกปากแล้วเอาข้าวยัดเข้าไปในปากเขาได้เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันผิดกฎหมายเดี๋ยวหาว่าเราไปทำร้ายร่างกายรังแกเขาอีกดังนั้นเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายแต่เมื่อเขาเจ็บป่วยหรือเป็นไข้หรือเกิดอะไรแทรกซ้อนขณะอดอาหารเราก็พาไปส่งโรงพยาบาลให้หมอรักษาตามหลักมนุษยธรรมแต่บอกเลยว่าถ้าเขาไม่กินไม่ดื่มไม่ต้องไปให้มันปล่อยมันไปจะได้รับชะตากรรมเพราะว่าเราไม่สามารถจะแหกปากและเอาข้าวยัดไปในปากเขาได้เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันผิดกฎหมายเดี๋ยวหาว่าเราไปทำร้ายร่างกายรังแกเขาอีก
ดังนั้นเราก็ปฏิบัติตามกฎหมาย แต่เมื่อเขาเจ็บป่วย หรือเป็นไข้หรือเกิดอาการอะไรแทรกซ้อนขณะอดอาหาร เราก็พาไปส่งโรงพยาบาลให้หมอรักษาตามหลักมนุษยธรรม แต่บอกเลยว่าถ้าเขาไม่กินไม่ดื่มไม่ต้องไปให้มันปล่อยมันไปจะได้รับชะตากรรมครับขอบพระคุณครับ คนตรงๆเด็ดเดี่ยวอย่างผู้การแต้มไม่มีง้อใครอยู่แล้วค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะคนหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยแล้ว ผู้การแต้มขอเลือกช่วยเฉพาะตามหลักมนุษยธรรมเท่านั้นนะคะ ถ้าหากเจ็บป่วยไม่สบายขึ้นมา ก็แค่พาไปส่งมือหมอ ก็จะทำยังไงได้เลยคะชีวิตใครคนนั้นก็เลือกกันเองแล้ว